ในวันที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์เผชิญแรงกดดันจากยอดปฏิเสธสินเชื่อของสถาบันการเงินและสงครามราคาหน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้วิเคราะห์ความสามารถของบริษัทพัฒนาอสังหาที่มีรายได้ประจำและพอร์ตบริษัทร่วมคอยค้ำประกันกระแสเงินสดไว้แล้วหรือยังคะใช่เลยครับและนั่นคือภารกิจสำคัญของการวิเคราะห์เจาะลึกของเราในครั้งนี้นะครับทีมงานจะพาทุกท่านไปถอดรหัสผลประกอบการไตรมาสที่ 2แล้วก็งวดครึ่งปีแรกของบริษัท Land and House จำกัดมหาชนหรือ LH ครับซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่แค่การมานั่งอ่านตัวเลขหน้าบรรทัดให้ฟังถูกไหมคะถูกต้องครับคือเราต้องการประเมินความสามารถในการต้านทานวัฏจักรขาลงของอุตสาหกรรมนี้เลยโดยเราจะเน้นย้ำถึงตรรกะความโปร่งใสและก็วินัยในการรักษาเงินต้นระยะยาวหรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่เราเรียกกันว่า margin of safety อย่างเข้มข้นเลยครับน่าสนใจมากค่ะเอาล่ะเรามาเรื่องแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าคือแบบถ้าเรามองภาพรวมระดับมหาภาคเนี่ยปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มันอยู่ในระดับสูงปรี๊ดทุกคนน่าจะรับรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่ครับเป็นปัจจัยกดดันหลักเลยแต่ทีนี้พอเราเอามาสะท้อนลงสู่ตัวเลขจริงทางบัญชีในระดับจุลภาคที่ปรากฏในงบของ LH ทีมงานทราบมาว่าตัวเลขมันค่อนข้างน่าตกใจทีเดียวนะคะเอาจริงๆคือชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญเลยครับถ้างั้นผมขอกางตัวเลขให้ดูเลยละกันรายงานกำไรสุทธิไตรมาสที่ 2 ของ LH เนี่ยทำได้ที่ 525.70 ล้านบาทครับจากรายได้รวม 4,342.30 ล้านบาทโหหายไปเยอะเหมือนกันนะคะใช่ครับและจุดที่สะดุดตาที่สุดเลยก็คือยอดโอนกรรมสิทธิ์ในโครงการแนวราบครับมันหดตัวลงไปถึง48%เลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนะคะ 48% เลยเหรอคะคือถ้าเกิดทีมงานเป็นนักลงทุนแล้วเห็นยอดโอนกรรมสิทธิ์แนวราบซึ่งมันเป็นธุรกิจหลักหายไปเกือบครึ่งแบบนี้แทบจะอยากโยนหุ้นทิ้งเลยนะคะเนี่ยเข้าใจความรู้สึกเลยครับคือมันไม่ใช่แค่ลมต้านเชิงโครงสร้างธรรมดาแล้วแต่มันเหมือนพายุเฮอริเคนลูกใหญ่เลยทำไมเราถึงไม่ควรมองว่านี่คือโมเดลธุรกิจที่กำลังจะพังทลายล่ะคะเป็นปฏิกิริยาที่สมเหตุสมผลมากครับถ้านักลงทุนจะรู้สึกตื่นตระหนกกับตัวเลขที่หายไปขนาดนั้นแต่อยากให้เราถอยออกมามองกลไกที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังก่อนครับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันคือผลกระทบเชิงระบบที่เรียกว่า negative operating leverage ครับการสูญเสียพลังงัดในการดำเนินงานใช่ไหมคะใช่ครับคืออธิบายให้เห็นภาพง่ายๆโครงสร้างของธุรกิจพัฒนาสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาจะมีต้นทุนคงที่หรือ fixed cost ในการบริหารจัดการที่ค่อนข้างสูงมากครับทีนี้พอรายได้จากการขายมันหดตัวลงอย่างรวดเร็วตามภาวะการปฏิเสธสินเชื่อต้นทุนพวกนี้มันไม่ได้ลดลงตามไปด้วยทันทีไงครับสัดส่วนต้นทุนต่อรายได้มันก็เลยพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเข้าใจเลยค่ะขออนุญาตเปรียบเทียบกลไกนี้เพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนะคะคือแบบมันเหมือนเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เราเปิดแอร์เย็นฉ่ำเปิดไฟสว่างไสวเต็มพิกัดเลยจ้างพนักงานมายืนรอต้อนรับครบทุกแผนกภาพชัดเลยครับแต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมีลูกค้าเดินผ่านประตูเข้ามาแค่3คนค่าไฟค่าจ้างพนักงานเราต้องจ่ายเท่าเดิมเป๊ะแต่รายได้หน้าตู้เก็บเงินมันหายวับไปแบบนี้อัตรากำไรมันก็ต้องซุดตัวลงอย่างรวดเร็วถูกต้องไหมคะเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพที่สุดเลยครับและนั่นแหละครับคือสาเหตุว่าทำไมเมื่อเราเจาะลึกลงไปที่อัตรากำไรขั้นต้นรวมหรือ gross profit margin เราถึงเห็นตัวเลขมันปรับลดลงมาอยู่ที่20.2%ครับถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานเดิมของ LH ค่อนข้างมากเลยนะคะมากครับนอกจากค่าใช้จ่ายคงที่ที่ยังวิ่งอยู่แล้วเนี่ยกลไกสำคัญอีกอย่างที่มากดดันอัตรากำไรก็คือสงครามราคาครับการหันราคาแข่งกันใช่ครับในช่วงที่ตลาดตึงตัวบริษัทย่อมต้องจัดแคมเปญส่งเสริมการขายแบบลดแลกแจกแถมเพื่อเร่งระบายสต็อกบ้านเปลี่ยนสินค้าคงคลังให้กลับมาเป็นกระแสเงินสดให้เร็วที่สุดครับเข้าใจละมันก็เลยนำไปสู่ภาวะ margin reset ถูกไหมคะถูกต้องครับนักลงทุนต้องทำความเข้าใจว่านี่คือการยอมเจ็บตัวในระยะสั้นเพื่อรักษาสภาพคล่องเอาไว้ครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในยามวิกฤตทีนี้ถ้าเรามองแค่ส่วนนี้มันก็คือภาพของยักษ์ใหญ่ที่กำลังถูกโจมตีอย่างหนักเลยนะคะใช่ครับโดนหนักมากแต่เรื่องราวของเราในการวิเคราะห์เจาะลึกวันนี้มันคือการชำแหละโครงสร้างทั้งหมดค่ะถ้าเปรียบ LH เป็นเรือรบที่กำลังโดนตอร์ปิโดซึ่งก็คือยอดปฏิเสธสินเชื่อเนี่ยยิงทะลุเกราะชั้นนอกเข้ามา
โครงสร้างของบริษัทนี้เขายังมีเกราะชั้นในซ่อนอยู่ใช่ไหมคะมีแน่นอนครับ ฟันเฟืองสำรองพวกนี้มันมีกำลังมากพอที่จะช่วยพยุงไม่ให้เรือลำนี้จมลงไปได้จริงๆเหรอคะ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของวันนี้เลย กลไกการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging mechanism ของ LH เนี่ยมันทำงานผ่านโครงสร้างความเป็น holding company ครับเกราะชั้นในที่คุณพูดถึงมันแบ่งออกเป็น 2 แกนหลักที่ทำงานสอดประสานกันเลย2 แกนหลักมีอะไรบ้างคะ แกนแรกคือโครงสร้างรายได้ค่าเช่าหรือ recurring income ค่ะตัวเลขในไตรมาส 2 ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า สัดส่วนรายได้จากธุรกิจโฮเทลและอาคารพาณิชย์ให้เช่าเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นมา คิดเป็นถึง45%ของรายได้รวมเลยนะครับ โห 45% เลยเหรอคะ ใช่ครับ เติบโตขึ้นตั้ง24%เมื่อเทียบกับปีก่อนนำทับโดยการฟื้นตัวของเครือโรงแรม Grand Center Point ซึ่งตอนนี้มีอัตราการเข้าพักหรือ occupancy rate สูงทะลุ80%ไปแล้วครับ สัดส่วน45%นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับบริษัทที่คนทั่วไปมักจะจำภาพว่าเขาขายบ้านจัดสรรเป็นหลัก กลายเป็นว่าตอนนี้รายได้เกือบครึ่งหนึ่งมาจากฝั่งการท่องเที่ยวและการให้เช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์ไปซะแล้ว ใช่ครับ มันทำหน้าที่เป็นเกราะกันกระแทกที่ยอดเยี่ยมมาก ชดเชยรายได้จากการขายบ้านที่หายไปได้ดีเลย แต่แค่นี้มันพอหรือเปล่าคะท่ามกลางภาวะดอกเบี้ยที่ยังทรงตัวในระดับสูงแบบนี้เกราะที่ 2ที่ว่าคืออะไรคะเกราะที่ 2 ที่แข็งขันไม่แพ้กันเลยก็คือ กระแสเงินสดจากบริษัทร่วมหรือ affiliate shield ครับกลไกนี้มันทำงานโดยการดึงเอาส่วนแบ่งกำไรจากธุรกิจที่ไม่ได้อิงกับยอดขายบ้านใหม่โดยตรงเข้ามาช่วยฮะธุรกิจในเครือใช่นะคะครับผมในไตรมาสที่2เนี่ย LS รับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมสูงถึง 667.6 ล้านบาทเลยนะครับลองมาเจาะดูไส้ในทีละตัวกันดีกว่าตัวแรกเลย Home Pro หรือ HMPRO สามารถทำกำไรไตรมาส 2 แตะ 1.6 พันล้านบาทเติบโตสวนกระแสไปเลยนะครับตรงนี้น่าสนใจมากค่ะทำไม Home Pro ถึงเติบโตได้ล่ะคะในเมื่อคนไม่ค่อยซื้อบ้านใหม่กันแล้วมันอธิบายด้วยตรรกะทางเศรษฐศาสตร์ยังไงคะเนี่ยตรรกะเบื้องหลังคือพฤติกรรมทดแทนของผู้บริโภคครับคือเมื่อเศรษฐกิจชะลอตัวการขอสินเชื่อบ้านใหม่ถูกปฏิเสธคนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเขาจะหันไปเลือกการซ่อมแซมและต่อเติมบ้านหลังเดิมแทนการซื้อใหม่ครับเข้าใจละคือกู้ซื้อบ้านใหม่ไม่ได้ก็ต่อเติมบ้านเก่ามันซะเลยนะครับปล่อยกู้ได้เยอะขึ้นเหรอคะเปล่าเลยครับสาเหตุหลักไม่ได้มาจากการปล่อยกู้ได้มากขึ้นนะครับแต่มาจากการบริหารจัดการสำรองหนี้เสียหรือ ECL ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่างหากครับในภาวะที่หนี้เสียในระบบกำลังล้นตลาดเขากลับคุมได้ดีมากโอ้โหนี่มันคือความสมดุลที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลมากเลยนะคะคือพอคนไม่ซื้อบ้านใหม่ธุรกิจวัสดุก่อสร้างซ่อมแซมบ้านอย่าง Home Pro ก็เข้ามารับไม้ต่อใช่ครับพอระบบการเงินมีปัญหาธุรกิจธนาคารในเครือก็สามารถบริหารจัดการความเสี่ยงหนี้เสียได้ดีเยี่ยมจนมีกำไรแถมทีมงานยังเห็นว่ามีกระแสเงินปันผลจาก QH และ QCON ที่ไหลกลับเข้ามาค้ำจุนสภาพคล่องให้อีกถูกต้องเลยครับโครงสร้างนี้มันช่วยยึดโยงฐานะทางการเงินของบริษัทไว้ไม่ให้เซตามแรงลมได้อย่างเป็นรูปธรรมจริงๆโครงสร้างรายได้ที่หลากหลายแบบนี้แหละครับเป็นตัวพิสูจน์ให้เห็นว่าการมีธุรกิจที่พึ่งพากระแสเงินสดจากหลายทางมันเป็นเครื่องมือบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีที่สุดในยามที่อุตสาหกรรมหลักเผชิญกับวัฏจักรขาลงครับเอาล่ะค่ะตอนนี้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าฐานรากของเรือลำนี้ยังคงถูกพั้มยันไว้ด้วยบริษัทร่วมและรายได้ประจำที่แข็งแกร่งมากๆแต่ในมุมของนักลงทุนเนี่ยแค่รอดตายมันไม่พอนะคะมันต้องมีการเติบโตด้วยแน่นอนครับสำคัญมากเมื่อเราผ่านพ้นจุดต่ำสุดทางบัญชีในไตรมาส 2ไปแล้วทีมงานอยากพาทุกท่านมองไปข้างหน้าค่ะยุทธศาสตร์ครึ่งปีหลังในการสร้างมูลค่าเพิ่มเขาจะเดินหมากยังไงต่อคะแผนการปลดล็อกมูลค่าสินทรัพย์ของ LH มีหน้าตาเป็นยังไงคะพิมพ์เขียวยุทธศาสตร์ของ LH ในช่วงครึ่งปีหลังมุ่งเป้าไปที่การจัดการโครงสร้างเงินทุนและสร้างกระแสเงินสดก้อนใหญ่เลยครับประการแรกคือการเปิดตัวโรงแรม Grand Center Point Prestige มูลค่า 4,500 ล้านบาทซึ่งจะเป็นเรือธงลำใหม่ในการรับรู้รายได้เลยครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะคะครับประการที่ 2 คือแผนการขายสินทรัพย์โรงแรมในสหรัฐอเมริกาทั้ง Park at Pruneyard และ Riviera ครับและยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นไฮไลท์ของช่วงนี้เลยก็คือ
การทยอยขายทรัพย์สินเข้ากอง Trust REIT อย่างเช่นกอง LHSC และ LH Hotel ครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยายความเรื่องการขายทรัพย์สินเข้ากองรีดนิดนึงนะคะผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยว่าการเอาโรงแรมที่เราสร้างเสร็จแล้วมีคนเช่าอยู่เต็มแล้วเนี่ยไปขายเข้ากองทรัสต์มันจะพลิกเกมยังไงคะทำไมกลยุทธ์การแปลงสินทรัพย์เป็นทุนถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายในสถานการณ์นี้ล่ะคะอธิบายกลไกแบบนี้ครับการถือครองโรงแรมมูลค่าหลายพันล้านบาทเนี่ยแม้จะสร้างรายได้สม่ำเสมอก็จริงแต่มันคือสินทรัพย์ที่ขาดสภาพคล่องครับในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับสูงภาระดอกเบี้ยจ่ายที่บริษัทต้องรับผิดชอบในแต่ละเดือนมันก็สูงตามไปด้วยต้นทุนทางการเงินบานตะไทยเลยใช่ครับการขายสินทรัพย์เข้ากองรีดมันคือการดึงเอากระแสเงินสดในอนาคตหลายสิบปีกลับมาเป็นเงินก้อนใหญ่ในวินาทีนี้เลยครับสิ่งที่ LH จะทำก็คือนำเม็ดเงินสดมหาศาลก้อนนี้ไปชำระคืนหนี้สินทันทีซึ่งมันจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยจ่ายในงบกำไรขาดทุนได้อย่างหัวภาพเลยครับเข้าใจละแล้วมันก็จะไปช่วยกดอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนให้ต่ำลงด้วยใช่ไหมคะถูกต้องครับกดให้ DE ratio มาอยู่ในระดับที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นเป็นการบริหารหน้าตักที่เตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจที่อาจจะลากยาวได้ดีมากๆครับคือแบบเป็นการสลับหน้าไพ่เลยนะคะเปลี่ยนตึกที่ตั้งอยู่เฉยๆให้กลายเป็นเงินสดก้อนโตเพื่อเอาไปปลดหนี้ลดภาระต้นทุนดอกเบี้ยทีนี้มาถึงประเด็นที่นักลงทุนสายพื้นฐานและสายกินปันผลจับตามองกันมากที่สุดค่ะนั่นก็คือเรื่อง valuation หรือการประเมินมูลค่าและอัตราผลตอบแทนเงินปันผลทราบมาว่ามีตัวเลขประเมินจากหลายสำนักเลยใช่ไหมคะใช่ครับน่าสนใจมากหากเรากางรายงานทัศนการประเมินมูลค่าพื้นฐานจากสถาบันชั้นนำไม่ว่าจะเป็น InvestX หยวนต้า LHSEC หรือ KGI เราจะเห็นว่านักวิเคราะห์เขามองกรอบราคาเป้าหมายเชิงพื้นฐานไว้ในระนาบ3.90 บาทถึง4.70 บาทครับแล้วเรื่องปันผลล่ะคะโดยมีสมมุติฐานจุดเด่นที่น่าดึงดูดใจมากคือเรื่องเงินปันผลคาดการเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงถึง6.5%ถึง 7.0% ต่อปีเลยทีเดียวครับถึง 7.0% ต่อปีเนี่ยฟังดูหอมหวานมากเลยนะคะแต่ทีมงานขอตั้งข้อสังเกตและเป็นตัวแทนของผู้ฟังถามแบบนี้เลยแล้วกันค่ะว่าการที่หุ้นมีปันผลระดับสูงขนาดนี้มันเป็นโอกาสทองหรือเอาจริงๆแล้วมันคือกับดักมูลค่าหรือ value trap กันแน่ค่ะเป็นคำถามที่ดีมากครับคือถ้าเราเข้าซื้อเพียงเพราะเห็นปันผล7%โดยไม่สนจังหวะกราฟเกิดราคาหุ้นมันร่วงลงไปสัก15%เราอาจจะได้ปันผลก็จริงนะคะแต่ขาดทุนส่วนต่างราคาหนักกว่าปันผลที่ได้รับไปเสียอีกแบบนี้เราจะบริหารจัดการความเสี่ยงยังไงดีคะนี่แหละครับคำถามนี้มันทะลุถึงแก่นของการลงทุนเลยและนั่นคือเหตุผลที่ตรรกะของการวิเคราะห์พื้นฐานมันต้องถูกนำมาผสานเข้ากับกลยุทธ์ทางเทคนิคเสมอครับต้องใช้ควบคู่กันใช่ครับในมุมของ Technical Grid หรือการวางโครงข่ายเชิงเทคนิคเนี่ยปันผลที่สูงระดับ7%มักจะมาพร้อมกับราคาหุ้นที่ปรับตัวลงลึกจนสะท้อนข่าวร้ายไปมากแล้วครับดังนั้นกลยุทธ์แบบอมตะที่ใช้ได้ตลอดการที่ทีมงานอยากแนะนำก็คือการวางกรอบวิธีคิดครับวางกรอบวิธีคิดยังไงคะนักลงทุนต้องหาพิกัดแนวรับยุทธศาสตร์ในโซนขอบล่างราคาปลอดภัยสำหรับการทยอยสะสมครับนั่นคือบริเวณที่ราคาหุ้นหยุดการทำจุดต่ำสุดใหม่เริ่มมีการย่ำฐานและมีแรงซื้อกลับอย่างมีนัยสำคัญเพื่อสร้างฐานราคาที่มั่นคงครับคือต้องรอให้มันนิ่งก่อนถูกต้องครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องประเมินแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบนที่ต้องเฝ้าระวังแรงขายควบคู่ไปด้วยครับเราจะไม่ใช้ความรู้สึกในการเข้าซื้อเด็ดขาดแต่จะใช้การฟอร์มตัวของกราฟเป็นตัวยืนยันครับแล้วกฎเหล็กที่สำคัญที่สุดสำหรับกลยุทธ์นี้คืออะไรคะสำหรับบางคนที่แบบกำลังเล็งๆอยู่แล้วมือสั่นอยากจะกดซื้อเต็มที่เพราะเห็นปันผลมันล่อใจเหลือเกินกฎเหล็กที่สำคัญที่สุดในการคุมส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety เลยนะครับคือห้ามเข้าซื้อในจุดที่ราคาอย่างไร้สัญญาณตั้งฐานโดยเด็ดขาดครับคือห้ามรับมีดที่กำลังตกลงมาว่างั้นเถอะใช่ครับการรับมีดที่กำลังตกลงมาด้วยความเร็วแม้ว่าจะมีฟูกเงินปันผลหนาแค่ไหนมารองรับมันก็มีความเสี่ยงเชิงโครงสร้างที่เราควบคุมไม่ได้ครับการอดทนรอให้ตลาดเฉลยทิศทางสร้างฐานราคาที่มั่นคงให้เสร็จสิ้นเสียก่อนจะช่วยปกป้องเงินต้นของทุกท่านในระยะยาวได้ดีกว่าการรีบร้อนเข้าซื้อในจุดที่ราคายังไหลลงไม่สุดครับ
ชัดเจนและลุ่มลึกมากค่ะ วันนี้เราได้เห็นภาพครบทุกมิติเลยทีเดียว ถือเป็นการชั่งน้ำหนักความคุ้มค่า ระหว่างความเสี่ยงเชิงโครงสร้างจากท่อรายได้หลัก อย่างยอดโอนที่หดตัวอย่างรุนแรง กับกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งอย่างรายได้ประจำจากโรงแรมระดับ45%และกำไรจากบริษัทร่วมที่พยุงเรือลำนี้เอาไว้ รวมไปถึงพิมพ์เขียวการปลดล็อกมูลค่าเข้ากองรีดเพื่อลดหนี้ในครึ่งปีหลังด้วยครับ ใช่เลยค่ะ การตัดสินใจลงทุนจึงไม่ใช่แค่มองผ่านเลนส์ของเงินปันผลเท่านั้น แต่ต้องมองลึกไปถึงการรักษาเงินต้นด้วยวินัยทางเทคนิคด้วยค่ะ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบซูเปอร์แตงส์และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะคะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรอง และ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันค่ะ ครับผม ขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงครับ สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเน็ตตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนค่ะ รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะครับ หลังจากชำแหละงบการเงินและโครงสร้างรายได้ของ LH ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะขับเคลื่อนความปลอดภัยให้พอร์ตในระยะยาว คือกระแสเงินสดและเงินปันผลระดับ 6-7% ต่อปี หรือความสำเร็จในการปลดล็อกมูลค่าสินทรัพย์ขายเข้ากองรีในครึ่งปีหลังคะคอมเมนต์มุมมองของทุกท่านไว้ใต้คลิปเลยค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน